อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้คนสองคนรักกันน่ะหรอก็ความรักไงแต่พอเวลาผ่านไปฉันเข้าใจแล้วแค่นั้นมันไม่พอ Love Win เป็นอีกหนึ่งตอนที่เอามาจากชีวิตจริงของสะอาดเรื่อง Love Win ในการ์ตูนชื่อให้รักเป็นบทกวีช่วยชีวิตจริงๆมันเป็นโจทย์ของผมและเพื่อนๆวัย30ที่มีคู่รักแหละแล้วเราจะไปต่อในความสัมพันธ์ยังไงบ้างแต่ว่าของผมมันจะซับซ้อนกว่านิดหน่อยตรงที่เอ้ยอาชีพของเรามันเหมือนจะยากกว่าในการที่จะได้รับการยอมรับทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะตัวเนื้อหามันตั้งคำถามถึงเรื่องความสัมพันธ์และการแต่งงานด้วยว่าแบบสุดท้ายการแต่งงานกับความรักมันเลเยอร์ของมันคืออะไรอ่ะมันเกี่ยวกันแบบไหนรู้หรือไม่ว่าในตอนแรกชื่อตอนของเรื่องนี้ไม่ได้มีชื่อว่า Love Win เรื่องนี้มันมีชื่อตุ๊กตาในโปรเจกต์ว่า Pre-Wedding สุดท้ายเหมือนเราอยากให้ชื่อมันมีไอเดียอะไรที่มากขึ้นกว่านี้พอเรานั่งดูเทปที่เราตัดต่อเราเห็นฉากที่มันมีคัตเอาท์ที่เขียนคำว่า Love Win พอดีคำว่า Love Win มันเป็นแคมเปญสำหรับ LGBT ในการที่จะเรียกร้องสิทธิ์ของการสมรสเท่าเทียมอยู่แล้วเราคิดว่ามันก็น่าจะหมายถึงความรักของทุกเพศทุกวัยแล้วมันก็ตรงกับธีมเรื่องที่เราคิดเอาไว้นะว่าสุดท้ายแล้วเราอยากจะให้ความรักมันชนะทุกอย่างหรือเปล่ายังสวมแหวนที่เราให้อยู่ไหมเธอรู้ไหมชอบมากอกในภาษากรีกอ่ะมันแปลว่าชัยชนะเหมือนความรักของเราไงใครจะเชื่อว่าตัวละครมิวนั้นแพทได้อ้างอิงมาจากน้องหมาของเธอเองสำหรับเรารู้สึกว่ามิวเป็นตัวละครที่รอเจ้าของให้หันมารักอ่ะตอนนั้นยังงงๆอยู่เฮ้ยจะเข้าสู่ตัวมิวยังไงแล้วพอเราไปถึงกองปุ๊บสิ่งที่เราเห็นคือวันนั้นแพทเอาน้องหมาไว้ด้วยชื่อน้องหยองหยองสิ่งที่เราเห็นในตัวหยองคือมันเป็นหมาแบบเล่นกับฉันสิเล่นกับฉันสิเราก็เลยบอกแพทว่าแพทดึงความหยองอ่ะมาใช้เพื่อให้ตามันมีความรอคอยเจ้าของแบบนี้ค่ะรู้หรือไม่ว่าในการรับบทแมวนั้นวินต้องเล่นดราม่าแบบจัดหนักจัดเต็มสุดๆคาแรคเตอร์ของแมวเนี่ยจะมีความเครียดกว่าซีเรียสมากกว่าครับของวินก็จะมีซีเรียสเรื่องงานแต่ว่าจะไม่ได้ซีเรียสกับทุกเรื่องในชีวิตความดีเทลในแต่ละซีนในแต่ละพาร์ทที่เราต้องเล่นเนี่ยครับเราก็ต้องแอดออนบางอย่างนั้นเพิ่มเข้าไปน่าจะเห็นด้วยกับที่ใครๆพูดถึงว่าเอ้ยวินเล่นดราม่าได้ดีเมื่อวินกระโจนจะไปกับตัวละครแล้วมีความเศร้าตามตัวละครมีความรู้สึกเสียใจเราเชื่อว่าคนจะอินกับวินได้ง่ายมากยังมีอีกหลายเรื่องที่เราอยากให้คุณรู้ใน Good Old Days ทุกวันพุธและพฤหัสบดี 18:00 น.บน Disney Plus Hotstar